จะเห็นเราที่บ้านตอนที่ยังเด็กๆอยู่ค่ะยังเป็นเด็กเล็กๆวิ่งน่าจะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยสมัยนั้นแล้วก็จำได้ว่าตรงคลองเนี้ยค่ะแล้วมันก็จะเป็นคลองที่จะมีเรือขายกุ้ยช่ายกับเรือขายไอติมเรือเนี่ยจะจำแม่นมากผมเคยวิ่งถึงขนาดแบบสะดุดล้มแขนหักเพื่อจะมาซื้อไอติมไม่ทันคือสมัยนั้นในรูปพวกนี้ก็จะยังเห็นว่ายังออกไปข้างนอกได้ภาพพวกนี้ยังพอเห็นว่าออกมาข้างนอกมาเล่นกับคนอื่นได้พอมาถึงรูปนี้คือไม่ได้ไปเรียนหนังสือแล้วจำได้ว่าวันนั้นญาติเรียกมาเหมือนเป็นงานอะไรทักอย่างจำไม่ได้แล้วค่ะแล้วเขาก็มาแต่งหน้าให้แล้วก็บอกถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะยิ้มให้มันดีๆหน่อยเราเหมือนมันบุ้มเราเป็นชาวฝั่งธนบุรีค่ะตระกูลเรานะคะอยู่ข้างคลองขวางค่ะหรือคลองทวีมาตั้งแต่รุ่นแบบทวดเลยเนาะตอนนั้นแม่เราก็ทำโรงงานตรงนั้นทำโรงงานเย็บกางเกงยีนฮาร่าอยู่อ้อมใหญ่ค่ะตอนนั้นแม่ก็เคยมีประวัติป่วยแล้วแหละเคยเข้าโรงพยาบาลเคยอยากตายเคยทำร้ายตัวเองแล้วแม่ก็ไปทำงานเป็นสาวบาร์อยู่ใต้ทางด่วนแล้วถึงได้เจอกับคุณพ่อแต่ก็มีความรักแล้วเขาก็คบกันแล้วพอมีลูกภาวะหลังคลอดด้วยค่ะการเป็นซึมเศร้าหลังคลอดเท่าที่เราสังเกตดูนะอาการแม่ก็เลยแย่ลงมากกรึ๊บเราจึงโตมาเห็นแม่ที่เป็นโรคประสาทขั้นสุดแล้วก็คือมีสภาวะแบบเป็นอันตรายต่อตนเองและผู้อื่นค่ะอาการของแม่ค่ะคีย์หลักๆคือกลัวว่าจะมีใครมาทำอะไรเราดังนั้นสิ่งที่เขาทำไปคือการปกป้องเราให้มากที่สุดไม่ให้ไปโรงเรียนเพราะกลัวว่าจะมีใครมาเอาเราไปเริ่มไม่ให้ออกจากบ้านไม่ให้ใครเข้าใกล้แม่เขาก็จะเริ่มถือมีดเดินเริ่มตะโกนด่าแหละคิดว่าถือมีดเนี่ยก็หนักสุดแล้วเคยเอาหินทุบหัวเราไหมก็เคย ความรุนแรงที่หนักที่สุดในหนังสือนั้นนะคะมันก็น่าจะเป็นช่วงที่เราไม่ได้ไปเรียนเนาะก็จะโดนทุกอย่างเท่าที่ สามารถจินตนาการได้ว่าเด็กที่ต้องอาศัยบ้านคนอื่นอยู่เป็นยังไงสังคมมันยังเล็กอยู่เนาะเราจะเทียบได้แค่กับลูกพี่ลูกน้องทั้ง 6-7 คนที่อยู่ในละแวกเดียวกันเพราะเราก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปมันเลยเหมือนเป็นโลกใบเล็กๆในสวนกล้วยไม้ที่ฉันอยู่ชนชั้นล่างสุดเราไม่ได้เข้าโรงเรียนอยู่กับแม่แค่2 คนแล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศถูกข่มขืนเพราะว่าความรุนแรงที่สุดไม่ใช่การถูกล่วงละเมิดทางเพศแต่เป็นสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นเป็นสิ่งที่การที่เด็กอายุ11คนนึงลุกขึ้นมาบอกครูแล้วบอกญาติว่าถูกลูกพี่ลูกน้องพยายามจะข่มขืนนะแล้วมันถูกทำให้เงียบการพยายามทำให้ทุกอย่างเหมือนเป็นเรื่องปกติในบ้านที่มีความรุนแรงนั้นเกิดขึ้นอันนั้นคือความรุนแรงที่หนักที่สุดของหนังสือเล่มนี้การถูกทำให้เงียบอะค่ะตอนเข้าโรงพยาบาลครั้งแรกญาติที่บ้านมาเยี่ยมค่ะแล้วเราก็บอกไปตรงๆเลยว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เราป่วยตรงนี้เนาะเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเรื่องที่หนูเคยบอกไปแล้วญาติก็ถามกลับมาว่ามั่นใจได้ยังไงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงนั้นนะคะมันสั่นคลอนมากๆเลยนะหนังสือเล่มนั้นเราก็เลยปล่อยให้ตัวเองได้เขียนทุกอย่างที่จำได้จริงๆถามว่ามีดิ่งมีดาวไหมช่วงเขียนมีบ้างน้อยมากการบันทึกความเจ็บปวดลงในงานเขียนของเรามันเหมือนเป็นการทิ้งมันออกไปเหมือนฉันทำความเข้าใจความเจ็บปวดนี้อย่างถึงที่สุดแล้วพาตัวเองกลับไปนั่งอยู่ตัวเองข้างเด็กคนนั้นในวันนั้นมันทำให้เรามั่นใจว่าถ้าจำได้ชัดเจนขนาดนี้มันจะเป็นเรื่องไม่จริงไปได้หรอมันอยู่ในสมองฉันชัดขนาดนี้
ดังนั้นมันเลยเป็นการที่เราเริ่มคุยกับแม่แล้วก็เอามาเทียบกับบันทึกที่แม่เขาจดบันทึกเอาไว้และเอามาเทียบกับพวกรูปถ่ายพวกจดหมายเหตุอะไรที่เรายังมีอยู่วันนี้ลูกแม่ไปโรงเรียนหน้ายังบวมเพราะต่อยเมื่อ2 วันก่อนแล้วก็เอามาเทียบกับความทรงจำเราอยู่ตอนนั้นอยู่ม.1 โดนต่อยตาก่อนเปิดเรียนวันแรก แม่ก็มีบันทึกเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะก็มีความรู้สึกของแม่ที่บางทีแม่ไม่ได้เล่าให้เราฟังความคิดของแม่ที่แบบผมก็ยังไม่ได้ตัดเป็นการบังคับตัดผมเป็นปัญหากระทบกระเทือนจิตใจเด็กหนูเห็นด้วยค่ะแม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เราน่าจะเป็นคนมีนิสัยจดบันทึกอยู่แล้วตั้งแต่เด็กด้วยอะค่ะพอช่วงที่แม่อาการหนักมากๆมันก็จะลิงก์กับการบันทึกด้วยถ้าเห็นแม่นั่งเขียนอะไรอยู่คนเดียวทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้แสดงว่าอาการหนักแล้วเราว่ามันเป็นเพราะมีหลายอย่างในชีวิตที่แม่พูดไม่ได้อะค่ะแต่เขียนได้เดี๋ยวสักวันก็ท้องไม่มีพ่อเหมือนแม่มึงนะเดี๋ยวสักวันก็เรียนไม่จบเหมือนแม่มึงนะเดี๋ยวสักวันก็เป็นบ้าเหมือนแม่มึงนะพวกเนี้ยจะได้ยินมาตลอดตั้งแต่เล็กจนโตจากผู้ใหญ่ในบ้านถ้าแม่เป็นบ้าลูกก็ต้องเป็นบ้าเหมือนกันจริงๆใช่ไหมสาเหตุของโรคประสาทยังไม่ฟันธงแน่ชัดอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์และอาจเกิดจากสภาพแวดล้อมและปัจจัยอื่นๆก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้เรามาเขียนหนังสือไล่หาว่าที่แม่เป็นบ้าเพราะอะไรความทรงจำของแม่ค่ะมันก็ขาดวิ่นมันก็จะมีช่วงที่ถูกช็อตไฟฟ้าด้วยยาหลายๆอย่างดังนั้นมันก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ที่ความทรงจำมันจะปุ๊บมันจะขาดหายไม่ว่าเนื้อหาดีเทลมันจะต่างกันไปบ้างหรือไม่แต่ใจความหลักของมันคือแม่เคยเจอความรุนแรงมาแน่นอนอันนี้เป็นลายมือเราก็ใช้เล่มเดียวกับแม่ให้แต่งก่อนแต่งไม่รู้เรื่อง แต่งไปเรื่อยพอเราไปอ่านแล้วเราเห็นอะไรในนี้บ้างชีวิตของแม่ในนี้มันเป็นยังไงเราเห็นความคิดหลายๆอย่างที่แม่ไม่ได้พูดออกมานะเหมือนกับที่เราอ่านเมื่อกี้นี้อ่ะแต่บางทีก็เศร้าค่ะเพราะมันก็จะมีความรู้สึกของแม่ต่อเราที่แม่ไม่ได้บอกเราด้วยเราก็มีความรู้สึกแบบแม่รู้ด้วยว่าฉันไม่ชอบแม่รู้ด้วยว่าฉันงอนแม่อะไรแบบนี้แม่เองก็คงรู้แหละว่าเราเจออะไรบ้างตอนเด็กแต่เขาพูดอะไรออกมาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะพูดอะไรออกมาคนก็หาว่าเป็นบ้าค่ะเขียนดีกว่าเราพบคำตอบไหมคะสุดท้ายว่าแม่เป็นบ้าเพราะอะไรมันมีคำตอบของเรานะคำตอบคือฉันไม่รู้ก็ได้แต่ฉันรู้แน่ๆว่ามันไม่ใช่ปัจจัยเดียวแต่ฉันรู้แน่ๆว่าแม่ฉันนะตอนนี้ก็เป็นคนปกติที่อยู่กับโรคภัยประเภทหนึ่งที่อยู่กับโรคแบบหนึ่งแม่ไม่ใช่คนบ้าหรอกแม่ก็เป็นแม่ฉันนี่แหละเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเราคิดว่าคำตอบนั้นสำคัญกว่าการกลับไปรื้อไม่รู้จบว่าแม่เป็นบ้าเพราะอะไร